봐서 너무 기쁩니다. วันนี้ข้าพเจ้าก็มีความชื่นชมอีกเพราะว่าเด็กๆก็เข้ามาร่วมนำเสนอด้วย 이 친구들이 앞에서 간증하는 모습도 너무 아름답고 예뻤습니다. เมื่อกี้นี้ก็น้องลาราดากับน้องก็เป็นพยานก็ถือว่าน่ารักมากพระเจ้าก็ดีใจอย่างแรงแน่นอนนะครับ 나랑 엄마. 자, 오늘 저희는 이 예수님을 바라보자라는 말씀으로 함께 말씀을 나누겠습니다. วันนี้เมื่อกี้ก็ได้บอกเลยว่าพวกก็เทศนาในวันนี้ก็เราต้องมองไปที่พระเยซูนะครับ 전에 얘기한 것처럼 제 아내와 저는 이제 돌보는 네팔 목회자 가정이 있습니다. เมื่อข้าพเจ้าก็เล่าเรื่องหลายครั้งให้กับพี่น้องแล้วข้าพเจ้ากับภรรยาของข้าพเจ้าก็ดูแลผู้รับใช้ที่ในประเทศเนปาลนะครับ 이 부부가 언젠가 저희에게 자신들의 고민을 이야기했어요. ก็สามีกับภรรยาเป็นผู้รับใช้ก็เมื่อก่อนเล่าเรื่องให้กับข้าพเจ้าก็ฟังว่า 하나님께서 네팔에 큰 부흥을 주셨는데 그래서 많은 사람들이 예수님을 믿었습니다. เมื่อก่อนที่ประเทศเนปาลพระเจ้าทำให้ประเทศเนปาลก็มีการฟื้นฟูหลายคนก็กลับมาหาพระเจ้าหลายคนก็เชื่อในพระเจ้าอย่างมาก 그런데 문제는 이 사람들이 이제 조금만 어려움이 찾아오면은 원래 힌두교로 그 예수님 믿는 성도들이 조금만 어려움이 찾아오면은 원래 힌두교로 다시 돌아간다는 거였어요. แต่มีปัญหาก็คือว่าถ้าเจอปัญหาแล้วก็มีอุปสรรคปัญหาเรื่องเล็กน้อยหลายคนกลับศาสนาเดิมนะครับกลับไปศาสนาเดิมคือว่าฮินดูนะครับศาสนาฮินดู 그래서 저에게 어떻게 하면은 그 성도들이 믿음을 견고하게 붙잡을 수 있을지 그 방법을 가르쳐달라고 얘기했습니다. ผู้รับใช้สามีกับภรรยาคู่นี้บอกกับข้าพเจ้าว่าจะทำอย่างไรมีวิธีการที่จะแก้ไขพวกเขาไม่กลับไปศาสนาเดิมอย่างไร 오늘 말씀 읽었던 히브리서 배경이 사실은 이 네팔과 굉장히 비슷합니다. ก็พระธรรมฮีบรูมีเรื่องเกี่ยวกันนะครับเช่นเดียวกันกับสถานการณ์ศาสนาในประเทศเนปาล 초대교회 당시에 많은 유대인들이 예수님을 믿었습니다. ก็เมื่อนะครับคริสตจักรยุคแรกหลายคนก็กลับมาหาพระเจ้าหลายคนก็รับเชื่อพระเยซูนะครับ 그리고 AD 60년경에 이제 핍박과 박해가 예수님 믿는 사람들에게 시작됐습니다. เมื่อปีคริสตศักราช60ก็เกิดการข่มเหงก็หลายคนก็กระจายอยู่ 이런 어려움이 생기니까 다시 예수님 믿었던 사람들이 유대교로 돌아가기 ก็หลาย 시작했습니다. คนก็เจอปัญหาหลายคนก็ถูกข่มเหงก็แล้วก็หลายคนก็ไปกลับไปศาสนาเดิมคือว่าศาสนาอิว 바로 그런 성도들에게 보내진 편지가 오늘 읽었던 히브리서입니다. ก็เลยนะครับผู้เขียนจดหมายฮีบรูก็เลยนะครับได้เขียนว่าต้องมีความเชื่อมั่นคงนะครับ 특별히 이 히브리서를 받은 성도들의 특징이 오늘 말씀에 나오고 있는데요. ก็ในพระธรรมฮีบรูก็มีลักษณะของคนที่รับจดหมายฮีบรูก็มีหลายอย่าง 어떤 특징을 가지고 ก็ 있을까요? มีลักษณะคืออะไร 말씀해 보니까 첫 번째, 그들은 오래된 신자임에도 미성숙했다고 나와 있습니다. ลักษณะที่หนึ่งนะครับประการแรกก็พวกเขาเป็นผู้เชื่อนานมาแล้วแต่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ไปวิญญาณ 우리 함께 같이 말씀을 읽어볼까요? โอเคเราจะอ่านฮีบรูบทที่5ข้อที่12อ่านพร้อมกัน1 2 3 เพราะว่าเมื่อถึงเวลานี้พวกท่านควรจะเป็นครูแล้ว แต่กลับต้องให้มีคนมาสอนพวกท่านซึ่งท่านสั่งสอนเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าและท่านก็กลายเป็นคนที่ต้องกินนมไม่ใช่แค่อาหารแข็ง 그래서 원래 예수님을 오래 믿어서 이제 선생님이 됐어야 되는데 여전히 굉장히 기초적인 단계에 머물러 있다고 얘기하고 พว 있습니다. กเขารับเชื่อพระเยซูนานแล้วแต่ว่ายังเป็นเด็กยังไม่เป็นผู้ใหญ่ยังไม่เป็นครูนะครับ 그리고 두 번째는 예배 모임에 잘 참석하지 않았습니다.
ลักษณะที่สองก็คือว่าพวกเขาไม่ค่อยเข้าร่วมนมัสการแล้วก็หรือการตัวกันร่วมตัวกัน 우리 말씀 읽어볼까요? โอเคเราจะฮีบรูบทที่10ข้อที่25อ่านพร้อมกัน1 2 3 모이기를 반대하는 것보다 아무리 하나님과 교회가 내 공자의 가수 내 관한 무엇한 개와 그러니까 예배에 잘 참여하는 거에 대해서 굉장히 그거를 등한시하고 잘 참여하려고 하지 않았습니다. หลายคนก็เข้ามานมัสการเรื่องนี้ไม่สำคัญคิดว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญก็เลยขาดนมัสการเอา 예수님을 오래 믿었지만 예배를 소중히 여기지 않았어요. ถึงแม้ว่ารับเชื่อพระเยซูนานแล้วแต่พวกเขาคิดว่าการนมัสการไม่สำคัญ 아니 가도 되고 안 가도 되지 뭐 이런 식으로 생각했어요. เข้าร่วมนมัสการก็ได้ไม่ร่วมก็ได้ 조금만 어려움이 생기니까 그들의 믿음이 그래서 흔들렸습니다. ถ้าเจอปัญหาเข้ามาเรื่องเล็กน้อยก็ระดับความเชื่อของเขาก็หวั่นไหวมาก 그리고 세 번째는 다시 한번 읽어볼게요. 피 흘리기까지 싸우지 않았습니다. ลักษณะที่สามก็คือว่าพวกเขายังไม่ได้ต่อสู้จนถึงขั้นต้องหลังเรือนะครับเราจะอ่านกันนะครับในฮีบรูบทที่12ข้อที่4 1 2 3 내가 저수가 나오나 그것만 양내가 수존지가 떠나느라 제하고 사실 이 당시에 핍박이 있었기 때문에 많은 교회들에서 순교자가 나왔습니다. ยุ่งนานนะครับยุ่งนานก็หลายองค์กรหรือหลายรัฐบาลก็ข่มเหงคริสเตียนอย่างมากก็ระดับคริสเตียนหลายคนก็ถูกประหารชีวิต 그런데 요 교회에도 순교자가 없었어요. แต่คริสตจักรแห่งนี้ไม่มีคนที่ถูกประหารชีวิต 근데 정리해 보면은 오래 예수님을 믿는다고 했지만 믿음이 제대로 자라지 못한 성도들이었습니다. สรุปก็คือว่าคนที่อยู่ในคริสตจักรแห่งนี้รับเชื่อพระเยซูมาแล้วแต่ว่าความเชื่อของพวกเขาก็ยังไม่เติบโตนะครับ 이런 상태에 있는 사실 여기에 있는 친구들보다는 하여튼 오래 예수님 믿었지만 ก็ลักษณะของเราก็เป็นยังไงครับก็ 예배를 잘하지 พวกเขาก็รับเชื่อพระเยซูมาแล้วหรือเปล่าหรือพวกเราก็รับเชื่อพระเยซูมาแล้วก็ไม่ทราบ 이런 상태에 있는 성도들에게 히브리서가 보낸 처방이 있었는데 그게 무엇이었을까요? ก็ระดับเขียนจดหมายฮีบรูก็มีวิธีการแก้ไขก็คือว่าอะไรบ้างนะครับ 그게 바로 오늘 읽었던 말씀입니다. ก็เมื่อกี้เราได้ยังนะครับฮีบรูบทที่12ข้อ1ถึง2เราจะอ่านอีกครั้งหนึงนะครับ1 2 3เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานมากมายรอบๆอยู่เช่นนี้ก็ขอให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่ควรอยู่และบาปที่ก่อแน่นแล้ววิ่งแข่งด้วยความพยายามในการทำให้ผ่านที่ข้างหน้าเราโดยจากการมองที่พระเยซูผู้ทรงเป็นผู้บุกเบิกและผู้ทรงทำให้ความเชื่อสมบูรณ์พระองค์ทรงอดทนต่อการเข็นโดยเห็นแก่ความดีที่มีมานาทรงให้ถือว่าความอัปยศเป็นสิ่งสำคัญและอันนี้ทรงประทับมือขวาพระนามของพระเจ้า 오늘 이 구절을 묵상하면 묵상할수록 깨닫게 되는 한 가지가 있는데 그것이 무엇일까요? ถ้าเรานะครับภาวนาพระธรรมในวันนี้ก็เราก็รู้ว่าอะไร 이게 사실은 가장 중요한 질문입니다. เรื่องนี้สำคัญคำถามนี้ก็สำคัญมาก 바로 이 질문입니다. 당신은 누구입니까? 당신의 정체성은 무엇입니까? คำถามนั้นก็คือว่าคุณเป็นใครท่านเป็นใครอัตลักษณ์ของคุณคืออะไร 네. 이 히브리서에서 물어보는 이 당신은 누구십니까에 대한 질문의 답이 있습니다. 그것은 คำต้นนี้นะครับอยู่ในนะครับพระธรรมฮีบรูก็คือว่า Verse 3 in the heat, and then the next
วิ่งแข่งกันนะครับ 이게 이제 그 답인데요. 지금 이 콘타이로 락기라 콘타이로 이게 제가 넘겨야 되는데 시간이 좀 걸립니다. 차이가 있는 나가. Just gets away nicely, so this ball's all going in the main one. It's good start for Niema Malaysia as well. There's definitely Armand Lewis speeding up and putting the boots on his controlling matters and brings everybody to the line. Lewis crosses second. His 22nd birthday, the youngster from Timor-Leste, Mozinho, is last to cross the line. He's competed on his birthday at the SEA Games. Bullsop on Thailand. เป็นคนไทยใช่ไหมครับ 콘타이. อันดับที่หนึ่งเลย 분손이라는 태국 선수입니다. ชื่อว่าคุณซนหรือเปล่าครับก็เป็นนักกีฬาไทยนะครับ 제가 알기로는 하여튼간에 아시아 최초로 10초 이전으로 100m를 뛴 선수입니다. ข้าพเจ้ารู้ว่าคนนี้ก็ได้วิ่งไปถึง100 เมตรก็ภายใน10 วินาทีคนแรกในเอเชียนะครับ 콘타이입니다. 할렐루야. 그래서 이 히브리서의 말씀 우리에게 뭐라고 말씀하는 게 뭐냐면은 너희의 정체성은 바로 이 분손처럼 믿음의 경주자라는 สิ่งสำคัญก็คือว่าพระธรรมฮีบรูก็ถามว่าคุณเป็นใคร เราเป็นเหมือนนักกีฬาคุณสนเป็นนักวิ่งแข่งนะครับ 특별히 이 말씀에서 우리에게 구름같이 불러서 허다한 증인들이 있다고 합니다. ในพระธรรมในวันนี้ก็ได้กล่าวไว้ว่าเรามีพยานมากมายรอบข้องเรานะครับ 저는 이 경기장에 그 많은 군중들을 떠올려 보게 됐습니다. ก็ที่นะครับสนามกีฬาก็มีหลายคนมีฝูงชนนะครับชมดูอยู่นะครับ 그리고 이 장면을 떠올릴 때 이 성화가 떠올랐습니다. ก็ข้าพเจ้าคิดลึกซึ้งนะครับก็รูปภาพนี้นะครับ 우리에게 이렇게 구름같이 어마어마한 많은 수많은 천군과 천사와 믿음의 선배들이 존재가 하늘에서 우리를 응원하고 있습니다. มีเป็นผู้พยานเป็นพยานหลายท่านนะครับเป็นทุตสวรรค์ก็มีแล้วก็บัมพบุรุษแห่งความเชื่อของเราก็มีหลายท่านนะครับก็เชียร์เราอยู่ 분손 콘타이 이것처럼 아잔몬트리 수스나크라 수수 아잔페 같이 해볼까요? 아잔페 สู้อาจารย์เป้สู้ 또 누구 있냐? 네. 민, 수수! 사이, 수수! โอมีสู้ 나탄, 수수! 이것처럼 이 믿음의 경주자, 우리는 믿음의 경주자들이라는 พี่น้องที่รักครับเราเป็นนะครับผู้แข่งกันแห่งความเชื่อครับ 다니엘, 그 중에서 다니엘이 있는데 왕이 얘기했어요. 이 한 달 동안에 왕을 제외한 다른 신께 기도하는 사람들은 그러면 사자굴에 집어넣겠다고 협박했습니다. ตัวอย่างในพระคัมภีร์นะครับก็อย่างเช่นดาเนียลถ้าใช้เวลา1 เดือนก็นมัสการหรืออธิษฐานกับพระอื่นก็จะถูกจับแล้วก็ถูกทิ้งในถ้ำสิงโตนะครับ 그러니까 하늘에 있는 군중들이 임랑이 타인가? 근데 조용해졌어요. 우리 다니 어떡하지? 이렇게 쳐다보고 있었어요. แต่ขณะนั้นนะครับก็เป็นพยานผู้พยานหลายท่านก็เงียบโอ้จะทำอย่างไรดาเนียลก็จะทำอย่างไร 근데 다니엘 그 위협에도 불구하고 매일 예루살렘을 향해서 하나님께 3번 기도했습니다. แต่ดาเนียลก็เป็นอย่างไรครับก็ถึงแม้ว่าดาเนียลก็อันตรายแต่อธิษฐานต่อพระเจ้าก็หันหลังดูหน้ากรุงเยรูซาเล็มอธิษฐานวันละ3 ครั้ง 그래서 하늘의 천군과 천사와 군중들이 와
하고 다니엘을 향해서 환호했어요. ก็ 수수! บรรดาทูตสวรรค์แล้วก็บรรดาบัมพบุรุษของเราก็ทุกคนก็โห่ร้องสู้ๆดาเนียลนะครับ 잘했다 다니엘. โอ้ดาเนียลทำเก่ง 그러다 결국 다니엘은 사자굴에 던져지죠. แต่ดาเนียลก็เป็นยังไงก็ถูกทิ้งในถ้ำสิงโต 그래서 천군과 천사와 수많은 군중들이 하늘에서 막 안타까워합니다. 어떻게. แต่บรรดาทูตสวรรค์แล้วก็บรรดาบัมพบุรุษแห่งความเชื่อทุกคนก็เป็นยังไงครับโอ้โหจะทำอย่างไรสงสารน่าสงสารดาเนียล 하나님이 천사들을 그 사자굴에 보내셨어요. 그리고서 사자들의 입을 막아라 이렇게 ข 명령하셨어요. ณะนั้นพระเจ้านะครับทรงประทานทูตสวรรค์ให้กับดาเนียลแล้วก็ทูตสวรรค์ใช้เกาช้างแล้วก็ติดปากของสิงโตนะครับ 결국 천사들이 보이지 않는 테이프로 그 사자들의 입을 막 다 막았습니다. ก็ทูตสวรรค์ก็เป็นอย่างไรใช้เกาช้างแล้วก็ติดปากสิงโตนะครับ 그 사자들이 너무 먹고 싶은데 너무 배가 고파서 다니엘을 먹고 싶은데 먹을 수가 없어요. แต่พวกสิงโตก็อยากกินดาเนียลที่อาหารอร่อยแต่ว่าไม่สามารถกินอาหารดาเนียลได้ 그러니까 너무 사자들이 불쌍한 거예요. 너무 이 다니엘이 사자의 눈에 이 다니엘이 똠양꿍처럼 보이고 이게 까이양처럼 보여서 아이고 이거 먹고 싶은데 그래서 알아이마 이거 하고 싶은데 ความจริงแล้วความจริงก็สิงโตน่าสงสารก็คือว่าดูดาเนียลว่าก็เป็นเหมือนต้มยำกุ้งเหมือนอาหารอร่อยแต่ว่าไม่สามารถกินได้ 그러니까 사자들이 다니엘한테 가까이 가면은 천사들이 그냥 사자의 입을 그냥 딱 때리면서 이러면서 ขณะนั้นนะครับพวกสิงโตใกล้ชิดกับดาเนียลก็ทุกสาวก็เป็นอย่างทุกสาวก็ตีนะครับตีสิงโตก็เลยนะครับให้ออกนะครับ 그러니까 이 사자들 너무 불쌍한 거예요. 이 배고프다가 뭐죠?หิว 이 먹고 สิง 싶은데 โตก็ 좀 อยากกินหิวมาก 다니엘한테 좀만 가까이 가려고 그러면은 깜짝 อยาก 놀랐지. กินดาเนียลก็ใกล้ชิดก็เลยขณะนั้นก็ทุกสาวก็ตีด้วย 그런데 여러분 다음날 아침에 왕이 다니엘을 불렀어요. 다니엘아, 너 아직도 살아있니? 이렇게 불렀는데 나의 하나님이 나를 구해 주셨으리라고 다니엘이 외쳤어요. วันรุ่งขึ้นนะครับวันรุ่งขึ้นก็กษัตริย์ดาริยัสเรียกดาเนียลก็ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ที่หมายถึงพระเจ้าทรงปกป้องรักษาดาเนียล 그것을 보고선 왕이 깨달았죠. 사람들이 다니엘을 시기 질투해서 모함했구나. 그래서 그 사람들을 사자굴에 집어넣습니다. กษัตริย์ 다니엘 대신에. กษัตริย์ก็เลยรู้ว่านี่เป็นอุบายของศัตรูของดาเนียลก็เลยกษัตริย์สั่งว่าให้ศัตรูต้องทิ้งในถ้ำสิงโต 그래서 하나님 천사들에게 명령했어요. 사자들의 테이프를 다 뜯어라. 이렇게 명령했어요. ขณะนั้นพระเจ้าสั่งกับทูตสวรรค์ว่าให้ปากเปิดปากเขาจะแกะออกนะแกะออก 그러니까 이 사자들이 신이 나갖고 이러면서 ขณะนั้นก็พวกสิงโตดีใจอย่างแรงแล้วก็กินด้วย 그러니까 하늘의 천군 천사와 군중들이 와! 하고 소리를 질렀어요. ก็เลยในสวรรค์ก็บรรดาทูตสวรรค์บรรดาบัมพบุรุษของเราทุกคนโห่ร้องว่าว้าดีใจอย่างมาก 수수 다니엘. 여러분 또 다른 믿음의 경주자는 ก็ 어떻습니까? มีตัวอย่างอีกคนหนึ่งนะครับ 다윗, 그다음에 요셉, 수많은 믿음의 성배들이 여기 있습니다. ก็หลายคนก็ดาวิดแล้วก็โยเซฟหลายท่านก็เป็นบัมพบุรุษแห่งความเชื่อของเรา 우리는 볼 수 없지만 하늘에서 수많은 믿음의 선배들이 우리를 응원하고 있어요. ก็เราไม่สามารถมองเห็นบรรดาทูตสวรรค์แล้วก็บัมพบุรุษแห่งความเชื่อได้แต่ว่าที่เมืองสวรรค์กำลังโห่ร้องแล้วก็กำลังเชียร์เราอยู่นะครับ 이제는 너희 차례라고 얘기하고 있어요. 믿음의 경주를 완주하라고 수수수수라고 얘기하고 พ 있어요. วกเขาบอกว่าต่อไปพวกเจ้าต้องวิ่งแข่งกันก็เลยสู้ๆต้องมีกำลังใจ
낙심하지 말고 침체되지 말고 일어나서 이 믿음의 경주를 끝까지 달려가라고 응원하고 있습니다. อย่าท้อใจอย่าเสียใจต้องวิ่งแข่งกันจนถึงเส้นชัย 그래갖고 이렇게 아유 안 되는데 어떡하지 이러다가 그래도 믿음으로 일어나야지 하면은 천사 위에서 막 와 잘했다 그러면서 이제 또 다시 응원하고 있는 거예요. ก็ขณะนั้นบางครั้งเราก็ท้อใจบางครั้งก็เสียใจก็เป็นอย่างไรแต่เรารู้ว่าที่บางพักหรือบรรดาทุสวรรค์เชียร์อยู่ก็เลยมีกำลังใจแล้วก็ก้าวหน้าไปด้วย 아유 오늘 너무 공기도 안 좋고 오늘 피곤하고 교회 가기 싫다 그랬는데 투아가 그래도 교회 가야지 그래서 딱 교회로 왔어요. 그랬더니 처음 본 천사들이 암을 보고서 와 이러는 거예요. ก็วันนี้อากาศไม่ดีแล้วก็เหนื่อยวันนี้ก็ไม่อยากไปบนดีไหมแต่พี่อาร์มก็ถึงแม้ว่าพี่อาร์มก็เหนื่อยก็เข้ามาก็เลยนะครับบรรดาทุกสวรรค์แล้วก็บางพรรคแห่งความชั่วทุกคนก็พวกเราว่าอามีเก่งแล้วก็ดีมาก 그러니까 그러면 우리는 어떤 생각을 하게 되죠? ขณะนั้นเราก็มีคิดอะไร 그렇지 나는 믿음의 경주자지 선수지 เรามีความคิดก็เป็นอย่างไรครับเราโอเคเราเป็นนักกีฬาแข่งขันนะครับ 그러면서 믿음의 경주자로 일어나서 끝까지 달려가야지 이런 마음이 드는 겁니다. เราเป็นนักกีฬาแข่งขันแห่งความเชื่อก็เลยเราถึงแม้ว่าเราเจอปัญหาเราวิ่งพยายามวิ่งไปถึงเส้นชัย 우리 옆에 있는 사람한테 얘기해 줄까요? 수수 이렇게 얘기해 주세요. โอเคเราบอกกับซึ่งกันและกันว่าสู้นะ 수수나 지금 하늘에서 그렇게 여러분을 지금 응원하고 있습니다. ก็ในสวรรค์ก็บนสวรรค์ก็กำลังนะครับเชียร์เราเป็นเช่นเดียวกัน 그럼 이 경주자가 갖춰야 될 세 가지가 있는데 그게 무엇일까요? ผู้แข่งขันดีนะครับต้องมีคุณภาพสามอย่างนะครับ 첫 번째 무거운 것과 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버리라고 ประ 얘기합니다. การแรกก็คือว่าให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่ทวงอยู่และความที่ก่อแน่น 저는 무에타이를 배우고 있습니다. ข้าพเจ้ากำลังเรียนมวยไทยอยู่นะครับ 제가 무에타이를 할 때 뒤에다가 가방을 메고선 그러고선 무에타이를 업컷 아니요 가방을 메고 하지 않아요. 가장 가볍게 เมื่อข้าพเจ้านะครับก็ฝึกหัดมวยไทยก็แบกกระเป๋าใหญ่ๆแล้วก็ชกเป็นดีไหมครับไม่ใช่เลยครับไม่ใช่ 그 달리기 선수도 마찬가지예요. 뭐 이렇게 큰 무슨 외투 같은 거 입고 뭐 가방 같은 거 메고서 이제 달리는 거 너무 힘들어요. 상대 몸을 가볍게 นักกีฬาแข่งนักกีฬาวิ่งก็เช่นเดียวกันสายเสื้อกันหนาวแล้วก็วิ่งไหมหรือสายหรือแบกกระเป๋าใหญ่แล้วก็วิ่งไหมครับไม่ใช่ 그래서 선수는 최상의 컨디션을 가지고 달리는 겁니다. ก็นักกีฬาต้องมีนะครับก็ร่างกายก็สุขภาพที่ดีแล้วก็จิตใจแล้วก็ความเชื่อที่ดีแล้วก็วิ่งไป 그러기 위해서 나쁜 습관을 버리는 거예요. แล้วก็ต้องทิ้งนิสัยไม่ดี 그래서 어제 여기에서 말한 나쁜 습관 무거운 것은 무엇인지 보여주고 있습니다. 지나친 염려, 비교, 욕심, 분주함이 될 수 있습니다. สิ่ง 무거운 ที่ 것은. ท่วงอยู่สิ่งที่ท่วงอยู่ก็คือว่าอะไรก็อาจจะเป็นความกังวลมากเกินไป การเปรียบเทียบแล้วก็ความโลภหรือความยุ่งวุ่นวายก็ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ 그리고 얽매이기 쉬운 죄는 뭡니까? 반복해서 짓게 되는 죄입니다. แล้วก็บาปที่ก่อแน่นก็คือว่าทำบาปซ้ำๆที่เป็นนะครับที่เป็นบาปที่ก่อแน่น 이것을 버리라고 하고 있어요. พระธรรมในวันนี้ได้บอกว่าต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้นะครับ 최대한 가볍게 최상의 컨디션으로 목표를 향해 믿음의 경주를 하라고 합니다. ให้ทุกคนก็เบาๆแล้วก็ต้องมีนะครับสภาพที่ดีก่อนแล้วก็วิ่งไป 오늘 여기 오기 위해서 저는 그래서 어젯밤에 일찍 잤습니다. ข้าพเจ้าก็วันนี้เทศนาใช่ไหมครับก็เราเมื่อคืนข้าพเจ้าก็นอนเร็วนะครับไม่ใช่นอน 최상의 컨디션을 เพราะว่า 갖기 위해서 อยากจะมีอะไรอยากจะมีคอนดิชันที่ดีนะครับ 아침에 밥도 먹었어요. 힘내서 ก็ 설교해요. ตอนเช้าก็นะครับข้าพเจ้าก็กินข้าวมาเพราะว่าเวลาเทศนาไม่มีอะไรก็ไม่ดี
믿음의 경주를 위해서는 이렇게 최상의 컨디션을 우리가 가져야 되는 거예요. นี่เป็นเหมือนเราวิ่งแข่งกันแห่งความเชื่อก็ระดับทุกคนก็ต้องนะครับระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวด้วย 두 번째는 인내하라고 하십니다. ประการที่สองก็คือว่าพระองค์ทรงบอกให้เรามีความอดทนนะครับทุกคนก็ต้องอดทน 네, 같이 한번 다시 읽어볼까요? โอเคฮีบรูบทที่12ข้อที่1เราจะอ่านพร้อมกัน1 2 3เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีความมั่นในพร้อมเรื่องเช่นนี้ก็ขอให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่ทวงอยู่และบาปที่ก่อแน่นและวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามในการแข่งกันที่อยู่ข้างหน้าเรา 여기에서 인내란 원래 말로 휘포포네라는 말인데요. ความอดทนเป็นภาษาภาษากรีกก็คือว่าฮิปโปโมเนนะครับ 이거는 그냥 단순히 힘드니까 참고 버티자라는 그런 뜻이 아니라 인내하자는 말이 아니라 포기하지 않고 아주 적극적인 자세로 멈추지 않고 목표를 향해 달려가는 것을 말합니다. ไม่ใช่อดทนเฉยๆไม่ใช่อดทนนานๆเฉยๆนะครับก็อย่างไรครับต้องมีนะครับกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วก็วิ่งไปดูนะครับ 이 친구가 우리 집 막내 아들인데요. เด็กคนที่เราของเราก็เป็นลูกชายคนสุดท้องนะครับสุดท้องของข้าพเจ้านะครับ 근데 얘는 이제 농구를 좋아합니다. 농구 경기를 할 때 제가 가서 이렇게 봤더니 다른 친구들은 지쳐서 하다가 이렇게 지쳐 하는데 얘는 끝까지 이러면서 막 농구 경기를 하는 거예요. ลูกชายเราชอบบาสเกตบอลก็ข้าพเจ้าดูนะครับเล่นกับบาสเกตบอลแต่เพื่อนก็เหนื่อยแต่ว่าลูกชายก็ถึงแม้ว่าเหนื่อยแต่ก็พยายามนะครับพยายามเล่นบาสเกตบอล 그래서 제가 이 막내한테 물어봤어요. 너가 생각하는 인내는 뭐냐고 물어봤을 때 막내가 똑같이 얘기했습니다. 목표를 생각하면서 끝까지 저 자기는 한다고 ข้าพ 얘기했어요. เจ้าก็เลยบอกกับลูกชายว่าอินเนอร์뭐요 네. 막내한테 똑같이 너가 생각하는 인내가 뭐냐고 생각했어요. ถามว่าความอดทนคืออะไรก็ลูกชายตอบว่าความอดทนก็คือว่าตั้งเป้าหมายแล้วก็วิ่งไปถึงเป้าหมายที่เป็น 멈추지 않고 목표를 향해서 끝까지 달려가는 거. ไม่ใช่หยุดแล้วก็ไม่ใช่หยุดแล้วก็ไปถึงเป้าหมายนะครับ 그래갖고 어제 1등을 했습니다. 금메달을 따왔어요. เมื่อวันนี้ก็ได้การเล่นบาสเกตบอลแล้วก็ได้รับทองเหรียญนะครับเหรียญทอง 그러니까 목표를 향해서 힘들지만 멈추지 않고 적극적으로 달려가는 거예요. ถึงแม้ว่าเรานะครับมีปัญหาหรือเจอปัญหาเหนื่อยแต่ไม่หยุดแล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่เป็นความอดทนนะครับ 그럼 무엇이 이것을 가능케 하냐? 바로 봤더니 믿음의 주에 온전케 하신 예수님을 바라볼 때 이것이 가능해집니다. เราทำเช่นนี้ได้ยังไงด้วยอะไรก็คือว่าเวลาเรามองไปที่พระเยซูเราก็ทำได้ 다시 한번 읽어볼까요? โอเคฮีบรูบทที่12ข้อที่2เราจะพร้อมกัน1 2 3โดยจับตามองที่พระเยซูผู้ทรงเป็นผู้ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อสมบูรณ์พระองค์ทรงอดทนต่อการเข็นด้วยเห็นแก่ความยินดีที่มีอยู่ข้างหน้าทรงไม่ถือว่าความอัปยศเป็นสิ่งสำคัญและวันนี้ทรงประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า 네. เห็น 네. 바로 예수를 바라볼 때 가능해집니다. 근데 이 바라보자라는 이 아폴론 테스라는 이것은 한 번이 아니라 바라보자가 ing 현재 진행형입니다. 계속 바라보라는 거예요. เราทำเช่นนี้ได้อย่างไรก็คือว่าจับตาแล้วก็มองไปที่พระเยซูแล้วก็ภาษากรีกได้กล่าวไว้ว่าอย่างนี้นะครับไม่ใช่มองที่พระเยซูครั้งเดียวเท่านั้นเรามองไปที่พระเยซูเรื่อยๆนะครับ 몇 개가 된다고 해요? 여기에 두 번째, 세 번째에 보니까 아르케노는 믿음의 시작과 텔레이오텐 마지막 단어는 믿음의 완성이 바로 예수님이라고 얘기하고
있어요. สิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับความเชื่อก็คือว่าเราเกี่ยวกับการเริ่มต้นความเชื่อแล้วก็เทเลโยเทนไม่ว่ามาความเชื่อที่สมบูรณ์นะครับ 어려운 말을 했지만 결국은 예수님의 믿음의 시작이고 끝이시고 예수님이 우리의 믿음을 완성시키는 근원이라고 원천이라고 힘이라고 얘기합니다. คำศัพท์เหล่านี้ก็ยากมากแต่ว่านี่มีความหมายก็คือว่าพระเยซูเป็นผู้บอกความเชื่อคนที่เริ่มทำให้ความเชื่อเริ่มนะครับแล้วก็พระเยซูทรงเป็นสุดท้ายของความเชื่อด้วยนะครับ 여러분이 예수님께 여러분의 시선을 고정시켰을 때 계속 그분을 바라볼 때 한 번이 아니라 계속 바라볼 때 그분으로 말미암아 새로운 힘을 얻고 믿음의 경주를 달려갈 수 있습니다. เวลานะครับสายตาของเราจดจ่อพระเยซูคริสต์ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับสายตาของเราจดจ่อพระเยซูก็เราก็พยายามทำเราก็ถึงเส้นชัยได้นะครับ 그럴 때 무슨 일이 일어나는지 예수님 계속 바라볼 때 무슨 일이 일어나는지 우리 말씀을 같이 ขณะนั้นเรา 한번 ทำเช่นนี้ก็เกิดอะไรขึ้นอะไรนะ 우리 같이 한번 다시 읽어볼까요? ยอห์นบทที่7ข้อที่37ถึง31อ่านพร้อมกัน1 2 3 ในวันสุดท้ายซึ่งเป็นวันใหญ่ของเทศกาลนั้นพระเยซูทรงยืนและตรัสเสียงดังว่าถ้าผู้ใดกระหายก็ให้ผู้นั้นมาหาเราและหนึ่งผู้ที่วางใจในเราจะมีเพื่อนให้มีชีวิตไหลออกจากภายในของเขาตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ 이것도 마찬가지예요. ING예요. 계속 와라. 나에게 오는 자는 그 배에서 생수의 강이 흘러넘치리라 얘기하고 계세요. นี่หมายความว่าข้อพระคัมภีร์ก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวมาหาพระเยซูมาหาพระเยซูเรื่อยๆ 한 번 더 읽어보겠습니다. 요한복음 15장 ยอห์นบทที่10ข้อที่5อ่านพร้อมกัน1 2 3 เราเป็นเขาทั้งฝ่ายเป็นที่นั่งผู้ที่ดำรงอยู่ในเราและเราดำรงอยู่ในเขาสมบัติก็จะเกิดผลมากเพราะว่าเขาได้เกิดเขาแล้วถ้าจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย 예수님께 붙어 있을 때 예수님으로부터 우리는 새로운 힘을 얻고 그렇게 자라갈 수 있고 믿음의 경주를 완수할 수 있습니다. ถ้าเราใกล้ชิดกับพระเยซูเราติดกันกับพระเยซูคริสต์ติดสนิทกันกับพระองค์ความเชื่อของเราก็เจริญเติบโตขึ้นแล้วก็เราก็ถึงเส้นชัยได้ 우리는 예수님을 믿는다고 하지만 사실 예수님에 대해 생각을 많이 하지는 않는 경향이 있습니다. บางครั้งถึงแม้ว่าเรารับเชื่อพระเยซูแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ลึกซึ้งพระเยซูคริสต์นะครับ 그러나 우리가 믿는다는 것은 교회에 나온다는 것은 결국은 예수님이 전부라고 얘기하는 거예요. เรารับเชื่อพระเยซูหมายความว่าอะไรหรือเราเข้ามาโบสถ์ก็มีความหมายคืออะไรก็คือว่าพระเยซูทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรา 우리는 누구입니까? 왜 이 땅에 살고 있습니까? 무엇을 위해 살고 있습니까? 그 답은 전부 다 예수님이라는 거예요. พี่น้องท่านเราเป็นใครเราอยู่เพื่ออะไรเป้าหมายของเราคืออะไรเราอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์นี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ 그 예수님을 생각할 때, 묵상할 때, 그 예수님을 바라볼 때 우리 안에 새로운 힘이 생겨나는 거죠. เวลาเรามองที่พระเยซูคริสต์เวลาเราไว้วางใจพระเยซูคริสต์ติดสนิทกันกับพระเยซูคริสต์ขณะนั้นเรามีกำลังใจมากขึ้นความเชื่อของเราก็จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ได้ 저는 예수님을 생각한다고 할 때마다 이 그림이 떠오릅니다. เมื่อข้าพเจ้านะครับคิดลึกซึ้งพระเยซูคริสต์ก็ข้าพเจ้าก็ลึกซึ้งภาพนี้ด้วยครับ 그리고 이 그림을 생각할 때 특별히 이 아침에 우리 주일학교 어린 친구들 보면서 이 영상을 하나 넣습니다. ก็ภาพนี้ก็มีคำหมายหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็วันนี้ก็เด็กๆก็เข้ามาดูว่าเด็กๆก็มีความหมายคืออะไรต้องดูนะครับก็เราชมดูวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับทำไมคุณพ่ออยู่มีชีวิตต่อไปคืออะไรนะครับkenapaพ่kenapa ini tolak
คุณพ่อก็เป็นกัปตันก็คือลำบากข้างนอกวิ่งได้ชอบอยู่ เราทำเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ 저는 결국은 예수님을 바라볼 때 그 하나님 예수님을 보내시기까지 우리를 사랑하신 하나님을 사랑을 생각할 때 우리 안에 새로운 힘이 생겨납니다. พี่น้องที่เรามองไปที่พระเยซูคริสต์ขณะนั้นเรามีกำลังใจมากขึ้นความเชื่อของเราก็มั่นคงได้ครับ 내가 너를 이렇게 사랑한다고 얘기하시는 พระ 거예요. เยซูพระเจ้าตรัสว่าเรารักเหมือนเช่นนี้ 이 눈으로 이 말씀을 볼까요? โอเคเราจะดูนะครับดูไม่ต้องอ่านพร้อมกันนะครับดูแล้วก็อ่านนะครับ 그런즉 이 일에 대하여 우리가 무슨 말을 하리요? 만약 하나님을 일하시는 거리를 계속하리요. 이걸 아전 빼가 잠깐 ก็ 읽어주시겠어요? ช่วยอาจารย์เดชอ่าน ได้ค่ะ ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรต่อไป ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเราได้ พระองค์ผู้ไม่ทรงห่วงพระองค์พระบุตรของพระองค์เอง แต่ทรงมอบพระบุตรนั้นเพื่อเราทั้งหลาย พระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราพร้อมกับพระบุตรนั้นหรือ ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ พระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงให้เขาเป็นผู้ชอบธรรม ใครจะปรับโทษอีกเล่าพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์และยิ่งกว่านั้นคือ ทรงเป็นขึ้นจากความตาย และประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเรา ใครจะทำให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ จะเป็นความทุกข์ลำบากหรือความคับแค้นใจ หรือการข่มเหงหรือการกันดารอาหาร หรือการเปลือยกาย หรืออันตรายหรือดาบหรือ 우리 아잔 분들이 이어서 읽어주시겠어요? ตามที่มีเขียนไว้ว่าเพราะเห็นแก่พระองค์พวกเราถูกฆ่าทั้งวันยาวถูกนับว่าเป็นเหมือนแกะสำหรับการฆ่า แต่ในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ เราเป็นผู้มีชัยอย่างยิ่ง โดยพระองค์ผู้ทรงรักเรานั้น เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า แม้ความตายหรือชีวิต หรือทูตสวรรค์หรือผู้มีอำนาจ หรือสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน หรือสิ่งที่อยู่ในภายหน้าหรือฤทธิ์เดชใดๆหรือความสูงหรือความลึกหรือสิ่งใดๆที่ถูกสร้างขึ้นอื่นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระชีวิตองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ อาเมน 아멘. 우리 39절을 다 같이 한번 읽어보겠습니다. ข้อที่39นะครับอ่านอีกครั้งหนึ่งพร้อมกัน1 2 3หรือความสูงหรือความมากหรือสิ่งใดที่ถูกสร้างขึ้นอื่นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้อาเมน 아멘. 하나님이 말씀하세요. 내가 이렇게 너를 사랑한다고. พระเจ้าได้ตรัสกับเราว่าเรารักเจ้าทั้งหลายเหมือนเช่นนี้ 이 하나님의 사랑을 묵상할 때마다 우리는 세상을 이길 힘을 얻게 됩니다. เราภาวนาความรักของพระเจ้าเช่นนี้เรามีกำลังใจที่จะชนะโลกของเราครับ 여러분 이 세상의 모든 종교는 우리의 행위를 강조하지만 오직 예수 그리스도는 예수님은 우리에게 관계를 강조하십니다. ศาสนาทุกศาสนาในโลกนี้ก็เน้นสอนว่าการกระทำแต่ว่าศาสนาคริสต์พระเจ้านะครับเน้นสอนเราว่าอะไรครับความเชื่อ 그래서 저는 매일 아침마다 이 예수님을 묵상합니다. ครับข้าพเจ้าก็เลยนะครับก็ทุกตอนเช้าภาวนาพระเยซูคริสต์นะครับ 그 마치 햇살을 받는 것 같은 기분이 들어요. ก็ขณะนั้นเหมือนเด็ดนะครับรับเด็ดแสงเด็ด 그리고 제가 묵상하다가 제 앞에 있는 창문을 바라볼 때 창문 앞에 이렇게
많은 식물들이 막 자라고 있는 거, 햇살을 받으며 자라고 있는 걸 ตอน 봤어요. เช้าดูหน้าต่างแล้วก็ข้างนอกมีต้นไม้หญ้าแล้วก็ได้รับแดด 전 오늘 아침에 끊어왔어요. มาจากที่บ้านของพระเจ้า 그 햇살을 받으면서 예수님을 생각할 때, 예수님을 바라볼 때, 그럴 때 이렇게 우리는 다시 자라게 되는 거예요. ได้รับแดดก็นะครับก็มีสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเมื่อเรานะครับมองดูพระเจ้าก็พระเจ้านะครับทรงประทานพระคุณของพระองค์ให้แก่เราก็เลยเราก็มีกำลังใจนะครับความเชื่อของเรา 하여튼 태국은 친구들이 잘 자라요. ในประเทศไทยก็ปลูกต้นไม้หรืออะไรก็โตขึ้นอย่างแรงนะ 그래서 우리는 이 믿음의 사람들은 이렇게 예수님과의 시간을 보낼 때 믿음의 경주를 완수할 수 있게 됩니다. ที่เราเป็นผู้ที่แข่งกันแห่งความเชื่อขณะนั้นเรามองไปที่พระเยซูคริสต์เราก็ชนะถึงเส้นชัยได้ 베드로가 그랬고요. ก็เปโตรก็ทำเช่นนี้ 그리고 저와 함께 예전에 제자훈련을 받았던 권사님이신데 60의 권사님한테 어느 날 연락이 เมื่อ 왔습니다. ก่อนข้าพเจ้านะครับได้สอนสร้างสาวกนะครับชั้นเรียนสร้างสาวกคนหนึ่งก็เป็นอีกตำแหน่งนี้ก็ถูกตำรวจบัคคานีกันในคริสตจักรนะครับ 작년 말에 대장암 4기 진단을 แต่เขา 받고서 โทรมาหาข้าพเจ้าว่าเขาก็เป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย 인생이 너무 허망하고 그리고 그래서 너무 많이 울었다고 너무 힘들어서 많이 울었다고 เธ 얘기하셨어요. อบอกว่าการดำเนินชีวิตของฉันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยไม่มีความหมายเพราะว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย 그런데 그때 다시 예수님을 생각하면서 기도했을 때 하나님이 새로운 힘을 주셨습니다. ร้องไห้ตลอดแต่ว่าขณะนั้นอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็นึกถึงพระเยซูคริสต์ขณะนั้นพระองค์ประทานกำลังให้กำลัง 그리고 병원에 갔는데 거기에 그렇게 40대의 젊은 엄마들이 암에 걸린 엄마들이 많은 것을 보게 됐다고 เมื่อ 얘기했어요. เธออยู่ในโรงพยาบาลก็หลายคนก็มีอายุน้อยกว่าเธอก็หลายคนก็เป็นมะเร็งเช่นเดียวกัน หลายคน 엄마들이 ก็เสียใจก็ท้อใจอย่างมาก 엄마들이 자포자기하고 낙심해갖고 이제는 더 이상 이렇게 살 수 없을 것 같다고 얘기하는 그 엄마들을 당신은 엄마니까 일어나야 된다고 힘을 내라고 그러면서 예수님의 복음을 그들에게 전했습니다. เพราะเขาก็หมดหวังสิ้นหวังทุกคนก็บ่นตัวว่าแล้วก็ไม่มีความหมายก็ทุกคนก็เสียใจ แต่ขณะนั้นเธอให้พวกเขากำลังใจให้มีกำลังใจก็ทุกคนก็เป็นคุณแม่ก็เลยต้องมีกำลังใจต้องคิดลูกๆด้วย 그래서 이분이 절망을 이겨내고 많은 젊은 엄마들에게 예수님의 생명을 전하게 된 것입니다. ก็ขณะนั้นให้กำลังใจอย่างไรโดยเขาประสบของพระเยซูคริสต์ก็ได้ประกาศเขาประสบของพระเยซูให้กับพวกเขา 무엇이 그렇게 했다고요? 예수님을 생각했을 때 그 힘이 그렇게 그분을 เธ 만들었습니다. อคนนี้ทำเช่นนี้ได้อย่างไรโดยอะไรโดยมองไปที่พระเยซูคริสต์ 그리고 앞에서 말한 그 네팔 목회자에게 가르친 것은 결국 제자훈련을 통해서 예수님을 바라보라고 한 것입니다. ก็เมื่อนะครับเมื่อกี้ก็ผู้รับใช้สามีกับภรรยาในบ้านก็วิธีการแก้ไขคืออะไรต้องมองไปที่พระเยซูคริสต์ 그 교회는 더욱 견고해졌습니다. คริ 보시는 ส 것처럼. ตจักรแห่งนี้ก็นะครับมีความเชื่อมั่นคงขึ้น 역사 가운데 이런 믿음의 경주자들로 인해서 하나님의 성교가 이루어져 왔습니다. ในประวัติศาสตร์บรรพบุรุษแห่งความเชื่อหลายคนก็มองไปที่พระเยซูคริสต์ก็เลยนะครับพันธกิจของพระเจ้ามีคำสำเร็จ 마지막으로 이 영상을 같이 보고 สุดท้าย 말씀하시겠습니다. นะครับเราดูวิดีโอคลิปหนึ่งแล้วก็จบเทศนา We are here today to honor the legend and remember those few young men with hope in their hearts and wings on their heels. I count the
coming soon ครับ 여러분 절대 잊지 마십시오. 우리는 믿음의 경주자입니다. พี่น้องที่รักครับอย่าลืมว่าเราเป็นผู้แข่งขันแห่งความเชื่อ 우리는 때때로 지치고 힘들 때가 있죠. 그렇지만 우리는 끝까지 이 믿음의 경주를 완주할 บาง 것입니다. ครั้งเราก็เหนื่อยก็ท้อใจ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราเป็นผู้วิ่งแห่งความเชื่อครับ 예수께서 우리를 도우시고 하늘의 천군 천사와 수많은 믿음의 선배들이 우리를 응원하고 있습니다. 수수! เราต้องจำติดว่าบรรดาทุกสวรรค์และก็บางพระฤทธิ์แห่งความเชื่อหลายคนเชื่อเราอยู่ก็เลยเราต้องมีกำลังใจสู้ๆนะครับ 할렐루야! 네. 우리 옆에 있는 분에게 다시 한번 얘기하겠습니다. 그분의 이름을 불러주시면서 아장모들이 수수! 그 다음에 옆에 있는 친구에게 나라다 옆에 있는 사람들에게 이름 불러주시고 수수! เรา 라고 เรียก 외치겠습니다. ชื่อซึ่งกันและกันแล้วก็สู้ๆด้วยครับ 우리 같이 여기 있는 기도 제목을 가지고 같이 โอเค 기도하겠습니다. เราจะอธิษฐานด้วยกันครับ